누가복음 5장 18절의 말씀으로 5장 8절의 말씀으로 우리의 신앙을 고백하도록 ขอ 하겠습니다. ให้ทุกท่านที่นมัสการอยู่ทั้งที่นี่และทางออนไลน์นะครับเราจะสารภาพความเชื่อด้วยกันในพระธรรมลูกาบทที่5ข้อที่8นะครับ 시몬 베드로가 이를 보고 예수의 무릎 아래 엎드려 가로되 주여 나를 떠나소서 나는 죄인이로소이다 하니 아멘. ของให้ท่านไปห่างจากข้าพเจ้าเถิดเพราะข้าพเจ้าเป็นคนบาปอาเมน 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 เรา 바랍니다. อวยพรคนข้างๆของเราครับ 하나님이 당신을 이 예배에 초대해 주셨습니다. พระเจ้าทรงเชิญท่านมาสู่การนมัสการนี้ 하나님이 주인 곳이 교회입니다. สถานที่ที่มีพระเจ้าเป็นเจ้านายนะครับหรือตัวเอกนั้นก็คือคริสตจักรครับ 그래서 그리스도는 이 교회의 머리가 되십니다. เพราะฉะนั้นพระคริสต์จึงเป็นศีรษะของคริสตจักร 여기를 초대 없이 오실 수가 있나요? แล้วคิดว่าถ้าไม่มีการเชิญเราจะมาได้ไหมครับ 여러분 그거부터 믿으셔야 เพราะ 됩니다. เราเชื่อสิ่งนี้ก่อน 하나님이 여러분들을 초대하셨기에 여러분들 이 자리에 앉으신 เพราะ 겁니다. พระเจ้าเชิญเรามาเราเลยนั่งอยู่ตรงนี้ได้ 그 증거가요. 우리가 죄인임을 고백하는 겁니다. หลักฐานในสิ่งนี้คือการที่เราสารภาพเขาว่าเราเป็นคนบาป 여러분 나를 바라보는 것이 죄입니다. ทุกท่านครับการที่เรามองตัวเราเอง 우리 인간은 하나님을 바라보면서 살게 돼 있습니다. มนุษย์ถูกสร้างให้มองไปที่พระเจ้า 근데 나를 바라본 게 죄인 แต่ 겁니다. การที่เรามองตัวเราเองนั่นแหละครับบาป 그리스도를 바라보는 것이 그 죄를 깨닫는 และการ 겁니다. ที่เรามองไปสู่พระคริสต์คือการที่เราตระหนักในความบาปครับ 우리 인간은 고쳐지는 존재가 ม 아닙니다. นุษย์ไม่ใช่ตัวตนที่ต้องซ่อมครับ 죽었다가 다시 살아나야 되는 ต้องตาย 존재입니다. และเป็นขึ้นมาจากความตายต่างหาก 오늘 우리는 그리스도를 통해서 하나님 앞에서 새롭게 시작하는 เพ 겁니다. ราะฉะนั้นวันนี้เราเริ่มต้นใหม่โดยพระคริสต์ที่จะไปอยู่ต่อหน้าพระเจ้าได้ 죽고 새롭게 시작할 수 있는 방법이 뭐냐? แล้ววิธีการที่เราจะตายและเริ่มต้นใหม่คืออะไร 창조주여 구원자 되신 하나님께 예배 드리는 คือการ 겁니다. นมัสการต่อพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระผู้สร้างและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราครับ 이 사실을 여러분 마음에 담으시고 ขอให้เราเอาความจริงนี้ใส่ไว้ในใจของเรา 아브라함의 영적 전쟁이라는 제목의 말씀을 가지고 말씀을 나누도록 และจะแบ่งปันพระ 하겠습니다. วจนะด้วยหัวข้อสงครามฝ่ายวิญญาณของอับราฮัมนะครับ 여러분 이 세상에는 흐름이 ทุก 있습니다. ท่านครับโลกใบนี้มีกระแสของโลกอยู่ 과거로부터 미래까지 세상은 흘러가고 있습니다. โลกใบนี้กำลังหมุนเวียนไปตั้งแต่อดีตไปจนถึงอนาคต 그것을 알 수 있는 방법이 뭐냐? แล้ววิธีการที่เราจะรู้จักกระแสของโลกนี้คืออะไร 역사의 흐름을 아는 คือการ 겁니다. ที่เรารู้จักกระแสของประวัติศาสตร์ครับ 세상을 안 되는 것은 곧 역사를 아는 การ 겁니다. ที่เราบอกว่าเรารู้จักโลกนั่นหมายความว่าเรารู้จักประวัติศาสตร์ด้วย 우리가 세상의 과거를 깨달아야 되고요. เราต้องตระหนักในอดีตครับของโลก 오늘 현재를 우리가 발견해야 แล้ว 되고요. ค้นพบวันนี้ของเราครับ 우리는 미래를 당겨보거나 소망해야 됩니다. แล้วมองเห็นอนาคตล่วงหน้าหรือมีความหวังในอนาคต 이 세상을 이 역사를 주관하시는 분이 바로 그리스도 예수이신 เพ 겁니다. ราะผู้ที่ควบคุมประวัติศาสตร์ทั้งหมดนี้คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราครับ 그래서 이 역사의 흐름은요 과거로부터 시작된 เพราะฉะนั้น 겁니다. กระแสของประวัติศาสตร์นะครับเริ่มต้นมาจากกระแสในอดีตของเราครับ 과거의 흐름을 아셔야 돼요. เราต้องรู้จักกระแสของอดีตครับ 우리의 시작은 오늘인 것 같지만 사실은 보이지 않게 과거로부터 시작된 거죠. จุดเริ่มต้นของเราอาจจะรู้สึกว่าเราเริ่มต้นจากวันนี้ แต่จริง ๆ แล้วมันเริ่มต้นตั้งแต่อดีตของเราแล้วครับ 여러분들의 20년, 30년 전은 어디에 있습니까? 10 ปีที่แล้ว20 ปีที่แล้ว30 ปีที่แล้วเราอยู่ที่ไหนครับทุกท่าน 없어져 버린 겁니까? ไม่มีตัวตนเหรอครับ 다 사라져 버린 거예요. หรือทุกสิ่งทุกอย่างในอดีตของเรามันสูญหายไปแล้ว 여러분들의 10년, 20년, 30년은 없어진 게 ทุก 아닙니다. ท่านครับ10 ปี 20 ปี 30 ปีที่ผ่านมาของเรามันไม่ใช่หายไปครับ 여러분들 안에 숨어 있습니다. มันซ่อนอยู่ในเราในวันนี้แหละครับ 그래서 오늘 내가 나를 드러날 때 그것이 같이 보이지 않게 드러나는 겁니다. เพราะฉะนั้นวันนี้การปรากฏตัวออกมาทุกสิ่งทุกอย่างของเราในวันนี้มีอดีตซ่อนอยู่อย่างที่มองไม่เห็น 여러분 과거와 오늘은요 떨어뜨릴 수가 없는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นอดีตและวันนี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ 그렇다면 오늘의 여러분들의 삶이 ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วการดำเนินชีวิตของเราในวันนี้ 미래에는 또 과거가 되어서 จะกลายเป็นอดีตในอนาคต 오늘로 나타나는 และ 겁니다. ปรากฏออกมาเป็นวันนี้อีกครับ 그래서 이 과거와 현재 미래는요 같이 흘러가고 있죠. เพราะฉะนั้นอดีตและอนาคตมันหมุนต่อไปเรื่อย 문제는 이게 돌고 돈되는 ๆแต่ 겁니다. ปัญหาคือกระแสนี้มันจะวนต่อไปเรื่อยๆครับ 과거로부터 시작해서 과거로 돌아가는 것이에요. เริ่มต้นจากอดีตและกลับไปสู่อดีต
얼마 전에 제가 태국 뉴스를 เมื่อ 봤습니다. ก่อนเมื่อไม่มานานมานี้นะครับอาจารย์ได้เห็นข่าวประเทศไทย 수원 납품에서 택시 하는 분들이 데모를 하시는 มี 거예요. คนขับแท็กซี่ที่สุวรรณภูมินะครับเขาประท้วงกัน 요즘에 너무 공항에서 사람들이 택시를 타지 않고 그랩 내지는 볼트를 타니까 ว่าในสนามบินเนี่ยเขาไม่ขึ้นแท็กซี่กันเขาขึ้นแก๊ปไม่ก็โบท 택시 하시는 분들이 힘들다는 거예요. คนที่ขับแท็กซี่เขาลำบาก 여기 태국에 오래 사신 분들이나 태국에 연세 있으신 분들은 아시는 내용입니다. เป็นเนื้อหาที่ผู้ที่เคยมีอายุเยอะแล้วหรือว่าใช้ชีวิตในประเทศไทยนานก็น่าจะทราบกันดีนะครับ 태국에 30년 전, 35년 전에는 택시가 있었지만 미터기가 없었어요. เมื่อประมาณ 35 ปีที่แล้วในประเทศไทยนะครับมีแท็กซี่แต่แท็กซี่ไม่มีมิเตอร์นะครับ 어디를 가려면 ไม่ว่าจะไปที่ไหน 그 택시 기사와 흥정을 해야 됐습니다. ต้องเจรจากับคนขับแท็กซี่ก่อน 그러면 말도 힘들고 คุยก็ไม่รู้เรื่อง 장소도 모르기 때문에 สถานที่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน 어려움을 많이 겪지요. คนต่างชาติก็เลยลำบากใจครับ 같은 수쿰빗을 가는데 ไปสุขุมวิทเส้นเดียวกัน 요금이 너무 비싸요. ราคาสูงเกิน 그러니까 어떤 기사는 이렇게 멀리 돌아갑니다. บางคนขับแท็กซี่บางคนนะครับก็เลยระยะมันอยู่ใกล้ๆแต่เพื่อที่จะให้สมกับราคานั้นเขาก็เลยอ้อมไป 태국의 택시가 그렇게 시작했어요. แท็กซี่ประเทศไทยเริ่มมาแบบนั้นนะครับ 어느 날 미터가 생겼습니다. แล้ววันหนึ่งมิเตอร์ก็เกิดขึ้น 미터가 생겼는데 มิเตอร์เกิดขึ้นมาแล้ว 미터 요금대로 가면 좋겠는데 ถ้าตามมิเตอร์ก็คงจะดี 내국인들한테 모르지만 특히 외국인들한테는 미터 요금으로 가시는 분들이 많지 않아요. กับคนไทยเป็นยังไงไม่รู้นะครับแต่ต่างชาติเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะกดมิเตอร์ 시대가 발전해서 แล้วยุคสมัยก็พัฒนาขึ้น 그랩이 생기고 볼트가 ก็ 생기니까 มี Grab มีโบเกิดขึ้น 택시를 타지 않고 그랩 내지는 볼트를 부르는 거예요. ผู้คนก็เลยเริ่มไม่นั่งแท็กซี่แล้วครับนั่งโบไม่ก็นั่งแก๊ป 다시 과거로 돌아간 겁니다. กลับไปสู่อดีตอีกครั้งครับ 미터기가 있으면 굳이 흥정할 이유가 ถ้า 없는데 มีมิเตอร์ไม่ต้องไปนั่งเจรจา 그랩과 볼트를 부르면서 แต่ว่าในการเรียกแก๊ปกับโบ 나한테 맞는 그 요금을 옛날엔 사람이랑 흥정을 했는데 เมื่อก่อน 지금은 เนี่ยเจรจา 기계랑 흥정을 하는 거예요. เจรจากับคนขับ แต่ตอนนี้เจรจากับเครื่องมือโทรศัพท์ของเราครับ 다시 이제 흥정으로 돌아간 กลับ 겁니다. ไปสู่การเจรจาใหม่อีกครั้ง 세상은요. เพราะฉะนั้นโลกใบนี้นะครับ 오래 살다 보면 오래 사신 분들은 아시겠지만 결국 과거로 돌고 돌아가는 ถ้า 겁니다. เราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะครับเราจะรู้ว่ามันจะกลับไปสู่อดีต แล้วเดี๋ยวก็จะกลับไปสู่อดีตอีก 그래서 오늘 이 사실을요. 저와 여러분들이 본문의 말씀을 통해서 확인해 보시기 ขอให้ 바랍니다. เรายืนยันความจริงนี้โดยผ่านพระวจนะในวันนี้ครับทุกท่าน 오늘 본문의 전체적인 내용은요. เนื้อหาโดยรวมของพระคัมภีร์ในวันนี้นะครับ 전쟁에 관한 คือ 부분입니다. เรื่องของสงครามครับ 아브라함이 전쟁을 하고 อับราฮัมเข้าร่วมสงคราม 전쟁을 마치고 돌아오는 길에 일어났던 일들이 기록된 것이 본문의 내용입니다. และมีชัยชนะกลับมานั่นคือเนื้อหาในข้อพระคัมภีร์ในวันนี้ครับ 14장 전체를 읽지 않으셨지만 14장 전체의 내용입니다. แน่นอนครับว่าเราไม่ได้อ่านบทที่ 14 ทั้งหมดนะครับแต่นี่คือเนื้อหาของบทที่ 14 ทั้งหมด 그래서 본문의 내용을 간략히 요약해 보면요. เพราะฉะนั้นถ้าเราลองสรุปแบบง่ายๆสั้นๆง่ายๆในข้อพระคัมภีร์ในวันนี้ 첫째로 저와 여러분들이 생각할 것이 뭐냐면 세상은 전쟁이라는 거예요. สิ่งแรกที่เราจำเป็นที่ต้องคิดครับคือโลกคือสงคราม 여러분 세상이 전쟁이라는 얘기는 우리가 사는 인생이 전쟁이라는 ทุ 거예요. กท่านครับการที่เราบอกว่าโลกใบนี้คือสงครามนั่นหมายความว่าการดำเนินชีวิตหรือชีวิตของเราก็คือสงครามเช่นกัน 아직 우리 어린 친구들은 세상을 잘 몰라서 그렇습니다. เหล่าวัยรุ่นอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าเรายังอายุน้อยอยู่ 나이가 들수록 แต่ยิ่งเรามีอายุมากขึ้น 세상은 인생은 전쟁이구나. เราก็จะได้รู้ครับว่าโลกและชีวิตคือสงคราม 전쟁으로 시작해서 전쟁으로 끝나는구나. เริ่มต้นจากสงครามและจบลงด้วยสงคราม 여러분들이 세상을 나가면 ถ้าเราออกไปสู่โลกนะครับ 세상은 나갈 때서부터 사실은 긴장하고 나가야 됩니다. โลกใบนี้ตั้งแต่ออกไปเราต้องมีความตึงเครียดออกไป 그래서 여러분들이 일하는 일터에 가다 보면 แล้วเมื่อเราออกไปสู่ที่ทำงานของเรา 나보다 높은 사람들의 눈치도 봐야 되고 เราต้องมีไหวพริบครับคอยจับสังเกตว่าคนที่อยู่สูงกว่าเรานั้นเขาทำอะไรอยู่ 주변 환경도 살펴야 되고 แล้วมองดูครับว่าสภาพแวดล้อมของเรานั้นเป็นยังไง 이른바 눈치 전쟁이 시작되는 หรือ 거예요. ถ้าพูดง่ายๆคือสงครามไหวพริบครับ 긴장감이 돌지요. มีความตึงเครียดอยู่เสมอ 눈치를 봐야 되지요. เราต้องมองหาดูครับว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง 때로는 말로 해주면 좋겠는데 말로 안 하고 표정으로 บางครั้งเขาไม่ได้พูดกับเรานะครับเขาใช้สีหน้าในการพูดกับเรา 그 인간관계들이 시작됩니다. แล้วความสัมพันธ์มนุษย์ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแบบนั้น 여러분 인간관계가 전쟁이에요 세상에서는. ทุกท่านครับในโลกใบนี้ความสัมพันธ์มนุษย์นั่นแหละครับคือสงคราม 오늘도 이 전쟁이 일어난 배경을 얼로 보고 있느냐? งั้นวันนี้ครับ
ภูมิหลังที่เกิดสงครามนี้เรามองเห็นอะไร 그 인간관계에서 나오는 배반 때문에 일어난 일들이에요. มันเป็นสงครามที่เกิดขึ้นจากการหักหลังครับที่เป็นความสัมพันธ์มนุษย์ 그동안 약한 나라가 강한 나라한테 이 물건을 바쳤는데 ก่อนหน้านี้ประเทศที่เล็กกว่าเขามอบสิ่งของหรือมอบทรัพย์สมบัติเนี่ยให้กับประเทศที่ใหญ่กว่า 이제는 그거를 안 하는 แต่ 거예요. เขาตัดสินใจที่จะไม่ทำแล้ว 그러니까 받은 사람 입장에서는 배반한 และ 겁니다. สำหรับคนที่รับมาโดยตลอดเขาก็จะเห็นว่านี่คือการหักหลัง 여러분 배반이라는 것은 관계가 깨지는 거예요. ทุกท่านครับการหักหลังคือการที่ความสัมพันธ์พังทลาย 여러분 관계가 ทุก 깨지면은요 ท่านครับถ้าความสัมพันธ์พังทลายนะครับ 반드시 혼란이 오게 돼 สิ่งที่ 있습니다. จะเกิดขึ้นคือความโกลาหลครับ 그 혼란이 오면 และเมื่อความโกลาหลนั้นเกิดขึ้น 결국은 전쟁으로 이어지는 ท้าย 거죠. ที่สุดแล้วมันก็จะเชื่อมเข้าสู่สงครามครับ 그 전쟁의 결과는 แล้วผลลัพธ์ของสงครามนั้น 승리자가 있고 패배자가 있는 거예요. คือมีผู้ชนะและมีผู้แพ้ครับ 그러니까 그 승리자와 패배자의 그 상황은 완전히 극과 극 하늘과 땅인 และ 겁니다. สภาพของผู้ชนะและผู้ที่แพ้นะครับเป็นความต่างระหว่างฟ้ากับเหว 그래서 우리는요 전쟁이 없는 세상에서 살기를 원하는 거예요. เพราะฉะนั้นเราจึงคาดหวังที่จะใช้ชีวิตในโลกที่ไม่มีสงคราม 영원히 전쟁이 없는 곳이 어디냐? แล้วสถานที่ที่ไม่มีสงครามจนถึงนิรันดร์การนั้นคือที่ไหน 그게 영생 곧 นั่น 천국입니다. คือชีวิตนิรันดร์ครับหรือก็คือแผ่นดินสวรรค์ 반대로 지옥은 งั้นกลับกันนรกล่ะครับ 영원한 전쟁이 있는 곳이 지옥이에요. สถานที่ที่มีสงครามจนถึงนิรันดร์นั่นแหละครับนรก 여러분 왜 하나님을 믿습니까? ทุกท่านเชื่อพระเจ้าทำไมครับ 간단하게 대답할 수 있어요. เราสามารถตอบได้ง่าย 천국 가기 위해서예요. ๆ เพื่อไปแผ่นดินสวรรค์ครับ 다른 말로 하면 ถ้าพูดเป็นอีกความหมายหนึ่ง 지옥 가고 싶지 않아서예요. เพราะไม่อยากไปนรก 여러분 단순한 것 같지만 ทุกท่านครับเราอาจจะรู้สึกว่าตอบมันเรียบง่ายเกินไป 거기에 대한 여러분들의 결론이 있어야 แต่ 됩니다. ขอให้เรามีบทสรุปในเรื่องนี้จริง ๆ ครับ 왜 사람들은 전쟁을 싫어하면서도 전쟁이 일어날까요? ทำไมผู้คนเกลียดสงคราม แต่ทำไมสงครามยังคงเกิดขึ้นครับ 이 땅은 전쟁을 일으키는 사람이 있어요. เพราะโลกใบนี้มีคนที่ก่อสงครามครับ 우리가 뉴스를 통해서도 많이 볼 수 있지요. เราอาจจะเห็นได้โดยผ่านข่าว 큰 전쟁뿐만이 아닙니다. ไม่ว่าจะเป็นสงครามไม่ใช่แค่สงครามใหญ่เท่านั้นครับที่มีคนก่อ 전쟁은 한마디로 얘기하면 싸우는 ส 거예요. งครามถ้าเราพูดเป็นอีกคำหนึ่งคือคำว่าต่อสู้ครับ 우리는 주변에서 싸우는 것을 많이 볼 수 เราเห็น 있습니다. ผู้คนรอบข้างเราต่อสู้กันเยอะมากถูกไหมครับ 조그만 전쟁이지요. เป็นสงครามย่อมๆหรือ 그 전쟁을 일으키는 사람이 있고 แล้วก็มีคนที่ก่อสงครามครับ 그 전쟁이 나면 전쟁을 말리는 사람이 แล้ 있어요. วก็จะมีคนที่พยายามที่จะห้ามสงครามนั้นด้วย 근데 중요한 건 แต่ 뭐냐? สิ่งที่สำคัญคืออะไรทราบไหมครับ 전쟁을 일으킨 사람이나 전쟁을 말리는 사람이나 똑같이 자기의 유익을 위해서 하는 ไม่ 거예요. ว่าจะเป็นคนที่ก่อสงครามหรือคนที่ห้ามสงครามนะครับท้ายที่สุดแล้วทั้งสองประเภทนี้ก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง 세상은 전쟁으로 시작해서 전쟁으로 끝난다 เพราะฉะ 그랬습니다. นั้นโลกใบนี้เริ่มต้นด้วยสงครามแล้วก็จะจบลงด้วยที่สงครามครับ 어떻게 해야 이 전쟁이 멈춰질 수 있을까요? งั้นวิธีการที่เราจะยุติสงครามนี้คืออะไร 오늘 성경은 그렇게 얘기하고 있어요. ข้อพระคัมภีร์ในวันนี้พูดแบบนี้ครับ 전쟁하는 사람들이 어디에 모여 있느냐? เราผู้คนที่ทำสงครามนั้นรวมตัวกันที่ไหน 시딤 골짜기라고 하는 염해에 모였더라 이렇게 อยู่ 얘기하고 ใน 있어요. ทะเลเกลือครับ 시딤 골짜기는 옛날에 에덴 동산으로 불렸던 그런 곳입니다. ในพื้นที่ซิดดิมนะครับหรือนั่นก็คือแถวเทือกเขา 그러니까 에덴 동산처럼 좋았다 이거죠. เป็นสถานที่ที่เป็นฟิลเหมือนกับสวนเอเดน 거기에 염분이 많은 바다가 있었던 거예요. แล้วในที่นั่นมีทะเลที่เต็มไปด้วยเกลือครับ 근데 일반 바다보다 염분이 4배가 많다 보니까 사람들은 그 바다를 사해 바다라고 부른 겁니다. แต่เนื่องจากว่าทะเลนั้นเป็นทะเลที่มีความเข้มข้นของเกลือมากกว่าทะเลทั่วไป4เท่า ผู้คนก็เลยเรียกว่าเดดซีครับ 근데 하나님은 หรือทะเลตายแต่สำหรับพระเจ้า 하나님의 말씀을 받아 적은 모세는 그 땅을 그 바다를 염해라고 그랬어요. โมเสสที่รับพระวจนะคำของพระเจ้าและจดบันทึกพระคัมภีร์โมเสสใช้คำว่าทะเลเกลือครับ 맞죠? 다른 바다보다 소금이 더 เพราะ 많으니까는. ว่าใช่ครับเป็นทะเลที่มีเกลือมากกว่าทะเลอื่น 하나님은 있는 그대로 염해라고 부르셨고 พระเจ้าก็พูดตามตัวนะครับว่าเป็นทะเลเกลือ 사람들은 눈으로 보기에 너무 소금이 많다 보니까 다른 바다와 비교했을 때 이건 죽은 바다라고 표현한 거예요. แต่ว่าผู้คนนะครับเขาพูดถึงทะเลนี้ว่าเป็นทะเลตายเพราะในสายตาของพวกเขานั้นเห็นว่ามันมีแต่เกลือ 근데 세월이 지난 지금 แต่ว่าเมื่อยุคสมัยผ่านไปและการเวลาผ่านไป
ณตอนนี้นะครับ 세상이 발전함으로 인해서 그 사해 바다에 숨겨져 있는 엄청난 지하 자원이 있다는 사실이에요. โดยผ่านการพัฒนาของเทคโนโลยี ผู้คนได้ค้นพบครับว่าใต้ทะเลเกลือนั้นมีทรัพย์สมบัติ หรือมีแร่ธาตุต่างๆ มากมายซ่อนอยู่ใต้ทะเลนั้น 세상 사람들은 눈에 보이는 것만 보고 그 바다를 사해 바다라고 했는데 นั่นหมายความว่าคนบนโลกใบนี้เอาสิ่งที่ตาของเขามองเห็นแล้วมองว่านั่นคือทะเลตาย 하나님은 눈에 안 보이는 그 바다를 있는 그대로 염해라고 부르신 거예요. แต่พระเจ้าทรงเรียกตามตัวของมันครับ 이 얘기는 뭡니까? หมายความว่ายังไงครับ 눈으로 보이는 것과 안 보이는 거예요. สิ่งที่ตามองเห็นและสิ่งที่ตามองไม่เห็นครับ 여러분 눈에 보이는 것만 보고 바라보다 보면 늘 우리의 삶은 전쟁입니다. ถ้าเรามองแต่สิ่งที่ตามองเห็นนะครับชีวิตของเราทั้งหมดล้วนเป็นสงคราม 그 전쟁을 멈추는 방법이 뭐냐? แล้ววิธีการที่เราจะยุติสงครามนั้นคืออะไร 눈에 안 보이는 하나님의 말씀을 따라가는 거예요. คือการตามพระวจนะคำของพระเจ้าที่ตามองไม่เห็นครับ 우리한테 염해 사해 이게 중요한 것이 아니라 สำหรับเรามันไม่ได้สำคัญหรอกครับว่านั่นคือทะเลเกลือหรือทะเลตาย 그것을 통한 우리에 대한 하나님의 교육입니다. แต่ว่าเราต้องรู้ถึงสิ่งที่พระเจ้าต้องการที่จะสอนเราโดยผ่านความจริงนี้ 눈에 보이는 것을 따라가느냐? ว่าเราตามในสิ่งที่ตามองเห็นไหม 눈에 보이지 않고 손에 잡히지 않고 눈에 안 보이는 것 같은 그런 하나님의 말씀을 หรือ 따라가느냐? เราตามพระวจนะคำของพระเจ้าที่ตามองไม่เห็นและไม่สามารถจับได้ 거기에 따라 결과로 증거로 나타나는 แล้ว 겁니다. ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นตามความเชื่อนั้น 그래서 우리가 싸우는 전쟁 하나님을 따라가는 인생은 그럼 전쟁이 없느냐? เพราะฉะนั้นถ้านั่นมันหมายความว่าชีวิตของเราที่ตามพระวจนะคำของพระเจ้าจะไม่มีสงครามหรือเปล่า 하나님을 따라가면서도 전쟁이 있지요. ไม่ครับตามพระเจ้าก็มีสงครามครับ 근데 우리가 하는 전쟁은 육적 전쟁이 아닌 영적 전쟁이 되어야 되는 แต่ 겁니다. สงครามที่เราต้องทำไม่ใช่สงครามฝ่ายเนื้อหนัง แต่ต้องเป็นสงครามฝ่ายวิญญาณ 영적 전쟁이 뭐냐? สงครามฝ่ายวิญญาณนั้นหมายความว่ายังไง 싸우지 않고 이기는 겁니다. คือการมีชัยชนะโดยที่ไม่ต้องสู้ครับ 여러분은 다윗과 골리앗이 싸웠다고 생각합니까? ทุกท่านคิดว่าดาวิดกับโกลิอาธเขาสู้กันเหรอครับ 세상적으로 싸웠다면 다윗은 아마 힘들었을 ถ้า 겁니다. สู้ในด้านของโลกนะครับดาวิดน่าจะลำบากครับ 하나님이 말씀이 없는 골리앗에게 하나님의 말씀이 있는 다윗이 말씀으로 이긴 겁니다. ดาวิดที่มีพระวจนะคำของพระเจ้าเอาชนะโกลิอาธด้วยพระวจนะครับ 그래서 다윗한테는 전혀 상처가 흉터가 없었어요. นั่นเป็นเหตุผลที่ดาวิดจึงไม่มีบาดแผลเลยจากการทำ 싸우지 않고 이긴 겁니다. นั่นหมายความว่าเขาชนะโดยไม่ต้องสู้ครับ 그래서 우리가 세상을 이기는 방법이 뭐냐? เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะเอาชนะโลกใบนี้นั้นคืออะไร 성경은 세상을 이기는 방법을 믿음이라고 하는 거예요. โลกใบนี้พระคัมภีร์บอกชัดเจนนะครับว่าวิธีการเอาชนะโลกนั้นคือความเชื่อ 그래서 세상을 이기는 믿음. งั้นความเชื่อที่เอาชนะโลก 그 믿음의 사람은 어떤 사람이냐? คนแห่งความเชื่อนั้นเป็นคนแบบไหน 정확하게 귀로 듣고 눈으로 보는 사람이에요. คนที่ได้ยินชัดเจนและมองเห็นชัดเจนครับ 여러분 귀로 듣는다는 게 너무 중요한 ทุกท่านครับ 겁니다. การที่เราได้ยินด้วยหูสำคัญมากนะครับ 내가 어떻게 들었느냐가 내 인생을 바꾸는 거예요. เราฟังยังไงสิ่งนั้นแหละครับเปลี่ยนแปลงชีวิต 더 나아가서 세상을 정복하는 มาก 겁니다. ไปกว่านั้นมันจะเชื่อมไปสู่การพิชิตโลกด้วย 여러분이 잘 아는 기생 라합, นางลาหับที่เรารู้จักกันดี 정탐꾼 두 명이 그 라합 집을 들어왔어요. ในตอนที่คนสอนแนมสองคนเข้ามาในบ้านของลาหับนะครับ 그 정탐꾼 두 명을 죽음을 담보로 숨겨줬습니다. แล้วเขาก็ยอมเสี่ยงชีวิตที่ซ่อนคนสอนแนมทั้งสองคนนี้ 그 믿음이 어디서 나왔습니까? ความเชื่อนั้นมาจากไหนครับ 그 두 명의 나라인 이스라엘 백성들이 홍해길을 건너 강약길을 오고 있다는 사실을 들은 ลา 겁니다. หับได้ยินครับว่าคนอิสราเอลผ่านทะเลแดงมาและผ่านทินทุรกันดารกำลังมาถึงเขา 주변에 다른 사람들 들은 사람이 있겠지요. คนอื่นก็มีคนที่ได้ยินเนื้อหาเดียวกันครับ 이 사람은 그 말을 어떻게 들었느냐? แต่ว่าพวกเขาฟังยังไง 정말 살아있는 하나님의 말씀으로 들은 거예요. ลาหับฟังเป็นพระวจนะคำของพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่จริงๆครับ 그 듣는 게 어느 정도로 들었냐? 눈으로 본 것처럼 들은 และ 거예요. เขาได้ยินขนาดไหนได้ยินจนกระทั่งเขาสามารถมองเห็นในสิ่งที่เขาได้ยินได้ 그래서 죽을 수도 있는 그 입장에서 เพราะฉะนั้นในมุมที่เขาต้องเสี่ยงชีวิตตาย 그 믿음이 있기에 죽음을 담보로 เพราะเขามีความเชื่อ 그들을 숨겨준 เขา 겁니다. จึงใช้ชีวิตของเขาเป็นหลักค้ำประกันในการซ่อนคนสอนแนมทั้งสองคนนี้เอาไว้ 그것이 말씀을 들은 นั่น 거예요. แหละครับคือการได้ยินพระวจนะ 그것이 정확하게 본 거예요. นั่นแหละครับคือการมองเห็นอย่างชัดเจน 그 라합이 들은 말씀을 귀로 듣고 귀에다 두었느냐?
마음에 둔 거예요. แล้วละหับเอาพระวจนะที่เขาได้ยินไว้ในหูหรือเปล่าไม่ครับเขาใส่สิ่งนี้ไว้ในใจ 그게 구원입니다. นั่นแหละครับความรอด 여러분 마음으로 믿어 의에 이르고 입으로 시인하여 구원을 얻는다 그랬어요. เชื่อด้วยใจนำไปสู่ความชอบธรรมและโดยการสารภาพด้วยปากนำไปสู่ความรอด 죄인인 우리가 어떻게 의인이 되느냐? เราที่เป็นคนบาปได้กลายเป็นคนชอบธรรมด้วยยังไงครับด้วยอะไร 그리스도에 관한 복음의 말씀이 우리에게 마음의 의가 돼야 되는 거예요. เพราะวจนะคำที่เกี่ยวข้องกับพระคริสต์นั้นได้เข้ามาในใจและนั่นกลายเป็นความชอบธรรม 그래서 우리가 하나님의 말씀을 들을 때 그 말씀이 우리에게 찔리는 그때 우리는 그 말씀이 내게 살아있는 말씀이 되는 เพ 겁니다. ราะฉะนั้นในตอนที่เราได้ยินพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วพระวจนะคำของพระเจ้าทิ่มแทงเข้ามาในใจของเรานั่นแหละครับคือพระวจนะที่มีชีวิตอยู่ 그때 나오는 시인이 그때 하는 고백이 구원에 대한 고백이에요. และคำสารภาพที่จะเกิดขึ้นในณเวลานั้นนั่นแหละครับคือคำสารภาพที่จะนำไปสู่ความรอด 아브라함에게도 이 사실이 있었던 สำ 겁니다. หรับอับราฮัมก็มีความจริงนี้เช่นกันครับ 하나님의 말씀을 믿는 믿음이 있었기에 เพราะเขามีความเชื่อที่เชื่อในพระวจนะคำของพระเจ้า 그것이 언제 드러났느냐? แล้วสิ่งนั้นปรากฏออกมาตอนไหน 위기 때 말로가 아닌 행동으로 드러난 거야. ในตอนวิกฤตครับมันไม่ได้ออกมาแค่คำพูดแต่เขาออกมาเป็นการกระทำ 더 나아가서 มากไปกว่านั้น 위기 때 행동으로 드러났는데 그것이 나를 위한 것이 아니라 나를 버리고 갔던 조카 롯을 위해서 그 믿음이 행동으로 드러난 การ 겁니다. กระทำของเขาปรากฏออกมาแก่ใครในยามวิกฤตแก่โลดที่หักหลังและทิ้งเขาไปครับเขาสามารถที่จะเข้าไปและกอบกู้เขากลับมา 여러분 저와 여러분들이 믿음을 가지면 어떻게 된다고 생각합니까? ทุกท่านคิดว่าถ้าเรามีความเชื่อเราจะเป็นยังไงครับ 믿음을 가지면 모든 것이 순탄하게 아무 문제 없이 잘 풀릴 것 ถ้าเรา 같습니까? มีความเชื่อเรารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นและทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีไหมครับ 우리가 익히 알고 있는 얘기지만 아브라함이 믿음을 가진 순간 어떤 일이 일어났느냐? เป็นเรื่องที่เรารู้กันอยู่แล้ว แต่เมื่ออับราฮัมเกิดความเชื่อเกิดอะไรขึ้นครับ 우리가 지지난주에 봤죠. ที่เราดูเมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมา 아브라함이 믿음을 가졌는데 기근이 อับ 생겼습니다. ราฮัมได้มีความเชื่อและสิ่งที่ตามมาคือการดานอาหารครับ 믿음이 생겼는데 기근을 만난 เกิด 거예요. ความเชื่อแต่เผชิญกับการดานอาหาร 믿음이 생겨서 믿음을 가졌다고 생각했는데 조카 롯과 갈등이 생긴 เกิด 겁니다. ความเชื่อรู้สึกว่าตอนนี้เราสามารถที่จะเชื่ออยู่และไปต่อได้ แต่เกิดความขัดแย้งกับโลกครับ 하나님이 우리에게 믿음을 주셨다고 세상이 끝난 것이 พระ 아니에요. เจ้าให้ความเชื่อกับเรามันไม่ได้หมายความว่าโลกใบนี้จะจบลง 이 땅에서 우리가 믿음을 가지면 오는 일이 기근이요, สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อเรามีความเชื่อในโลกใบนี้คือการดานอาหาร 갈등이요, 문제요, 위기 있을 수 ความขัด 있습니다. แย้งปัญหาและวิกฤตได้ครับ 중요한 게 แต่ 뭐냐? สิ่งที่สำคัญคืออะไรทราบไหมครับ 내가 하나님을 믿기 전에 ก่อนที่เราจะเชื่อพระเจ้า 오는 기근과 갈등과 문제냐? วิกฤตปัญหาและความขัดแย้ง 내가 하나님 안에서 맞는 기근이요, 갈등이요, 문제냐 หรือ 이겁니다. เป็นวิกฤตการดานอาหารและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นโดยที่เราอยู่ในพระเจ้ามันต่างกันครับ 같은 기근이고 같은 갈등이고 같은 문제인데 하나님 안에서와 바깥에서는 다른 เป็น 거예요. การดานอาหารเหมือนกันเป็นความขัดแย้งเหมือนกันเป็นปัญหาเหมือนกัน แต่มันต่างกันตรงที่เราอยู่ในพระเจ้าหรือเราอยู่นอกพระเจ้า 그걸 여러분들이 체험하셔야 ขอ 돼요. ให้ทุกท่านมีประสบการณ์กับสิ่งนี้ครับ 그때 비로소 믿음이 무엇인지를 아는 และในตอน 겁니다. นั้นเองแหละครับที่เราจะรู้ว่าความเชื่อคืออะไร 여러분 믿음은 손해 보는 ทุก 거예요. ท่านครับความเชื่อคือการที่เรายอมขาดทุนครับ 믿으니까 뭐 내가 원했던 대로 막 다 되는 겁니까? เพราะเราเชื่อโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามดั่งใจเราอย่างนี้แหละครับ 아니요, 믿음은 손해 보는 거예요. ไม่ครับความเชื่อคือการยอมขาดทุนครับ 제가 믿음이 없을 때는 손해 안 보려고 얼마나 노력을 했는 줄 ใน 아십니까? ตอนที่อาจารย์ไม่มีความเชื่อรู้ไหมครับว่าพยายามขนาดไหนเพื่อที่จะไม่ขาดทุน 누가 나한테 손해를 준다? ถ้ามีใครมาทำให้อาจารย์ขาดทุนในเมื่อก่อนนะครับ 절대 이해할 수 없고 절대 참을 수 없지요. อาจารย์ไม่สามารถยอมได้ครับ 내가 먼저 남을 손해 보게끔 하지는 않았지만 누가 나를 손해 보게 하면 나는 그거를 참지 못했어요. แน่นอนครับว่าอาจารย์ไม่เคยทำให้คนอื่นขาดทุน แต่ถ้าคนอื่นมาทำให้อาจารย์ขาดทุนอาจารย์ก็ไม่เคยยอม 그러나 어느 날 믿음이 แต่ 생기니까 เมื่อวันหนึ่งเกิดความเชื่อ 손해 보게 되더라고요. ก็ยอมขาดทุนได้ครับ 왜 손해를 안 보려 그럽니까? ทำไมเราถึงไม่อยากขาดทุนครับ 모든 사람들이 손해를 안 보려 그래요. เพราะมนุษย์ทุกคนไม่อยากขาดทุนครับ 왜 그러느냐? ทำไมครับ 믿음을 갖지 않았기 때문에 เพราะ 그래요. ไม่มีความเชื่อครับ 믿음을 가지면 손해 보게 돼 ถ้า 있습니다. มีความเชื่อจะยอมขาดทุนได้ 다른 사람들이 안 하는 걸 하는 게 할 수 있는 게 เพราะ 믿음이에요. ความเชื่อคือสามารถทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ 그래서 그 믿음에는 하나님이 개입을 하시기 때문에 그런 거예요. และเพราะ
ในความเชื่อนั้นพระเจ้าทรงแทรกแซงครับ 내가 믿으면서 손해 볼 수 있는 이유가 뭐냐? วิธีการและเหตุผลที่เราเชื่อและเรายอมขาดทุนได้เพราะอะไรครับทุกท่าน 그때 하나님이 그 문제에 그 개입하신다는 그 사실을 알기 때문에 그 이유 때문에 손해 볼 수 있는 เพ 거예요. ราะเรารู้ครับว่าในปัญหานั้นในเหตุการณ์นั้นในสถานการณ์นั้นพระเจ้าทรงแทรกแซงในชีวิตของเราอยู่ เราจึงยอมขาดทุนได้ครับ 오늘 그 내용이 기록되어 있는 เนื้อ 겁니다. หาที่ถูกบันทึกไว้ในวันนี้คือเนื้อหานี้แหละครับ 전쟁을 할 때 전쟁에서 돌아올 때 멜기세덱이라는 대제사장을 예표하는 멜기세덱이라는 사람이 나타났어요. หลังจากที่ทำสงครามเสร็จและกลับมานะครับเขาก็ได้เจอกับคนที่ชื่อว่าเมลคิเซเดกนะครับที่บ่งบอกถึงมหาปุโรหิต 그냥 나타난 게 아니라 떡과 포도주를 갖고 나타났어요. แล้วมาโดยไม่ได้มาตัวเปล่านะครับมาพร้อมกับขนมปังและเหล้าองุ่น 여러분 떡과 포도주는 뭐의 ทุก 상징이죠? ท่านครับขนมปังและเหล้าองุ่นเนี่ยบ่งบอกถึงอะไรครับเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงอะไร 성찬식을 의미하는 거예요. พิธีศีลมหาสนิทครับ 그리스도를 나타내는 거예요. เป็นการปรากฏออกมาให้เห็นถึงพระคริสต์ครับ 아브라함이 믿으니까 하나님이 구약의 그리스도인 멜기세덱을 보여주신 เพราะ 거예요. อับราฮัมเชื่อพระเจ้าจึงเปิดเผยให้เห็นถึงสัญลักษณ์ของเมลคิเซเดกที่เป็นเงาของพระคริสต์ 저와 여러분들에게는 세상을 이기는 믿음이 있어야 돼요. สำหรับเราต้องมีความเชื่อที่เอาชนะโลกได้ครับ 오늘 그 세상을 이긴 자가 누구냐? 바로 세상을 이긴 และ 아브라함이에요. ผู้ที่เอาชนะโลกในพระคัมภีร์ในวันนี้คือใครครับคืออับราฮัม 오늘 성경 내용에 보니까 북방의 왕들이 연합을 했어요. ถ้าเราดูในพระคัมภีร์ในวันนี้นะครับมีการรวมทัพของเหล่ากษัตริย์แดนเหนือครับ 그래서 가나안 땅을 แล้ว 정복했어요. เขาก็พิชิตแผ่นดินคานาอัน 북방이 큰 승리를 얻은 거죠. แล้วก็มีชัยชนะครั้งใหญ่ 하나님이 왜 그 사실을 성경에 기록했느냐? แล้วทำไมพระเจ้าถึงเอาเรื่องนี้มาบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ครับ 진짜 목적이 뭐냐? เป้าหมายจริงๆคืออะไร 거기에 롯이 있었다는 거예요. ที่นั่นมีโลดอยู่ครับ 우리가 지난주 말씀 나눴죠. เหมือนกับที่เราแบ่งปันไปในสัปดาห์ที่ผ่านมา 아브라함과 롯. อับราฮัมและโลด 그 얘기는 뭡니까? แล้วมันหมายถึงอะไรครับ 이 세상에는 아브라함과 같은 삶이 있고 롯과 같은 삶이 있다는 หมายความว่า 거예요. โลกใบนี้มีคนที่ดำเนินชีวิตแบบอับราฮัมและมีคนที่ดำเนินชีวิตแบบโลด 아브라함의 삶은 하나님을 따라가는 삶이요. 롯은 세상을 따라가는 삶이라는 거예요. ชีวิตของอับราฮัมคือตามพระเจ้าชีวิตของโลดคือตามโลกครับ 그렇게 했을 때 그 결과가 어떻게 나오냐? 그 사실이 오늘 증거로 나타난 แล้วสิ่งที่ 겁니다. เกิดขึ้นคืออะไรความเป็นจริงและผลลัพธ์เหล่านั้นที่ตามอะไรมันเกิดขึ้นในข้อพระวจนะในวันนี้ครับ 세상을 따라가는 롯은 결국 힘 있는 자들의 포로가 된 거예요. โลดที่ตามโลกท้ายที่สุดเขากลายเป็นเฉลยของผู้ที่มีอำนาจในโลก 그 롯의 얘기를 하기 위해서 하나님은 북방의 많은 왕들, 남쪽의 왕들, 이 왕들을 소개한 แล้ 거예요. วพระเจ้าเพื่อที่จะให้เห็นถึงการเป็นเฉลยของโลดพระเจ้าจึงอธิบายถึงกษัตริย์มากมายในแดนเหนือนี้ครับ 그럼 왜 진짜로 그 롯을 얘기한 거냐? งั้นเอาเข้าจริงๆ พระเจ้ากำลังพูดถึงโลดหรือเปล่า 더 진짜는 그 롯을 구출한 하나님을 따라간 그 아브라함을 이야기하시려고 แต่ 하시는 เอาเข้า 거예요. จริงๆ พระเจ้าต้องการที่จะพูดถึงอับราฮัมที่ไปช่วยโลดออกมาครับ 자기를 떠나버린 그 롯을 구출하기 위해서 롯은 자기가 키웠던 318명의 가병을 데리고 롯을 구출하러 간 거예요. อับราฮัมใช้ 318 คนที่เป็นทหารของเขานะครับไปช่วยนำตัวโลดออกมา 겨우 318명을 가지고 จำนวนแค่ 318 คน 두만에 그 연합군들과 싸워서 이길 수 있습니까? สู้กับพันธมิตรคิดว่าสู้ได้ไหมครับ 이길 수 있지요. สู้ได้ครับ 그 318명이 어떤 318명이냐 이겁니다. แต่มันขึ้นอยู่กับว่า 318 คนนั้นเป็น 318 คนแบบไหน 그 엘리에셀이라는 그 아브라함의 종의 얘기가 나와요. 성경엔. ในพระคัมภีร์มีพูดถึงเอลีเอเซอร์นะครับที่เป็นทาสหรือคนรับใช้ของอับราฮัม 그 318명의 근거가 어디서 나온 거냐? หลักฐานที่บ่งบอกว่า 318 คนเนี่ยพื้นฐานมันมาจากอะไร 이 엘리에셀이라는 아브라함의 종의 이름에서 나온 거예요. มาจากชื่อของเอลีเอเซอร์เนี่ยแหละครับ 엘리에셀의 이름의 뜻은 하나님은 나의 도움이라는 뜻이에요. ความหมายของชื่อของเอลีเอเซอร์นะครับคือพระเจ้าเป็นผู้ช่วยของข้าครับ 근데 그 엘리에셀을 자음으로 풀어서 하면 318이라는 숫자가 แล้ว 나옵니다. ถ้าเราเอาภาษาฮีบรูมาดูแค่ตัวพยัญชนะ แล้วทำการตีความออกมาเป็นตัวเลข ก็จะได้ทั้งหมด 318 다른 말로 하면 หรือถ้าพูดเป็นอีกความหมายหนึ่ง 그 318명의 그 대장으로 보낸 사람이 엘리에셀이에요. คนที่เป็นหัวหน้าของ 318 คนนั้นก็คือเอลีเอเซอร์ครับ 엘리에셀은 아브라함이 자기의 후계자로 삼을 정도로
신임했던 신뢰를 했던 사람이에요. เป็นหนึ่งในคนที่อับราฮัมไว้ใจที่สุดจนถึงเคยคิดที่จะให้สืบทอดตัวของเขา 여러분 수천 명 수만 명 앞에 어떤 318명이냐가 중요한 ทุก 거예요. ท่านครับมันสำคัญตรงนี้ครับว่าอยู่ต่อหน้า 10,000 หรือ 1,318 นี้อยู่ในสภาพแบบไหนต่างหากครับที่สำคัญ 정말 하나님은 나의 도움이라고 믿는 자가 318명이 되면 ถ้ามี 318 คนที่เชื่อจริงๆว่าพระเจ้าเป็นผู้ช่วยของข้า 당연히 그 숫자는 수천이든 수만이든 이길 수 있지요. ไม่ว่าเขาจะสู้กับพันหรือหมื่นเขาก็มีชัยชนะได้ 우리는 사사기에 나오는 기드온 용사 300명의 이야기를 알고 เรา 있죠. รู้จักเนื้อหาที่เกิดขึ้นในพระธรรมผู้วินิจฉัยถูกไหมครับ 성경은 그들을 용사라고 ใน 얘기합니다. พระคัมภีร์บอกพวกเขาว่าเป็นนักรบ 정말 그들이 용사라서 용사입니까? แต่พวกเขาเป็นนักรบเพราะเป็นนักรบจริงๆเหรอครับ 하나님이 추리고 추려서 약한 자들을 뽑은 게 พระ 300명이었어요. เจ้าเลือกคนที่อ่อนแอในบรรดาคนอ่อนแอแล้วก็ได้จำนวน 300 연약한 그들이 ให้คนอ่อนแอเหล่านั้น 정말 하나님을 믿고 따르니까 용사가 된 พอพวก 거예요. เขาเชื่อและตามพระเจ้าจริงๆเขากลายเป็นนักรบครับ 318명이라는 인원은 적은 숫자일지 모르지만 เพราะฉะนั้น 318 อาจจะดูเหมือนเป็นจำนวนที่เล็กน้อย 그 318명이 하나님은 나의 도움이라는 말씀을 믿고 롯을 구출하러 간 거야. แต่ว่า 318 คนนี้เชื่อด้วยใจจริงครับว่าพระเจ้าคือผู้ช่วยของเขา เขาจึงสามารถไปสู้และนำตัวโลดกลับมาได้ 여러분 우리는 이름값을 해야 ทุก 됩니다. ท่านครับเราต้องใช้ชีวิตสมชื่อเรานะครับ 우리의 이름은 뭐냐? ชื่อของเราคืออะไรครับ 그리스도를 따라가는 그리스도인이에요. เป็นคริสเตียนที่ตามพระคริสต์ครับ 그리스도인은 คริสเตียน 믿는 걸로 끝나는 것이 ไม่ 아닙니다. ได้จบลงที่เชื่อครับ 이제 믿었기 때문에 แต่พอเชื่อแล้ว 우리가 할 수 없는 것을 하는 거예요. เราจึงสามารถทำในสิ่งที่เราทำไม่ได้ 그래서 우리가 그 믿음과 그 행동 사이에 뭐가 필요한 거냐? 그래서 우리에게 기도가 필요한 거예요. แล้วระหว่างความเชื่อและการกระทำของเรา ระหว่างนี้ต้องมีอะไรครับ พระเจ้าจึงมอบการอธิษฐานให้กับเรา 누가 기도하느냐? 믿는 자가 ใคร 기도합니다. คือผู้ที่อธิษฐานครับคือผู้ที่เชื่อครับที่อธิษฐาน 그래서 행동하기 전에 우리는 기도하는 거예요. นั่นเป็นเหตุผลที่ก่อนที่เราจะทำอะไรเราอธิษฐานก่อนครับ 더 중요한 것은 แต่สิ่งที่สำคัญไปมากยิ่งกว่านั้น 기도했으면 행동하는 ถ้าเรา 겁니다. อธิษฐานแล้วเราก็ต้องกระทำด้วยเช่นกัน 왜 행동하느냐? ทำไมเราถึงกระทำได้ 기도할 때 믿음으로 기도했으니까 เพ 행동하는 ราะ 거죠. เราอธิษฐานด้วยความเชื่อเราจึงสามารถกระทำได้ด้วยความเชื่อเช่นกันครับ 기도는 했는데 행동하지 อ 않는다. ธิษฐานแล้วแต่ไม่ทำ 아직 그 기도에 믿음이 들어가지 않은 นั่นหมาย 겁니다. ความว่าในการอธิษฐานของเราไม่ได้มีความเชื่ออยู่ในนั้นครับ 그래서 세상을 이긴 믿음, 세상을 이긴 아브라함이 우리에게 모델이 돼야 되는 เพราะ 거예요. ฉะนั้นความเชื่อที่เอาชนะโลกอับราฮัมที่เอาชนะโลกนั้นต้องเป็นแบบอย่างของเราครับ 그래서 오늘의 말씀을 요약해서 말씀을 드리면요. งั้นถ้าเราสรุปในพระวจนะ 첫 번째가 뭐냐? อย่างแรกคืออะไร 아브라함이 세상을 정복한 거예요. คือการที่อับราฮัมพิชิตโลกครับ 북방 사람들이 와서 가나안 땅을 정복했어요. คนเหนือมาแล้วพิชิตแผ่นดินคานาอัน 근데 아브라함이 318명의 가병을 가지고 그 북방을 정복했어요. แล้วอับราฮัมก็ใช้ทหาร 318 นายในการพิชิตแผ่นดินคานาอันนั้นคืน 결국은 하나님이 약속하신 것처럼 세상에 아브라함의 이름을 창대케 하신 ผล 거예요. ลัพธ์ก็คือตามที่พระเจ้าทรงตรัสเอาไว้ครับ ให้ชื่อของอับราฮัมนั้นยิ่งใหญ่ในโลก 근데 중요한 것은 แต่สิ่งที่สำคัญคือ 이 아브라함의 이 이야기가 아브라함의 이야기로 끝나는 것이 아니라는 เรื่อง 거예요. ราวของอับราฮัมนั้นมันจะไม่จบลงที่เรื่องราวของอับราฮัมครับ 이게 곧 เพราะสิ่งนี้ 미래에 일어날 일에 대한 เป็น 예언이에요. คำพยากรณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยเช่นกัน 에스겔서 38장 39장은요. ถ้าเราดูในพระธรรมเอเสเคียวบทที่ 38-39 นะครับ 복과 마곡에 대한 얘기가 나옵니다. มีเรื่องราวของข้าวและข้าวฟ่างครับ 마곡의 왕이 되는 곡이 이스라엘과 전쟁을 했을 때 이스라엘에게 패배한다는 예언이에요. ว่าข้าวและข้าวฟ่างที่ทำก่อการสงครามแก่อิสราเอลและจะพ่ายแพ้ต่ออิสราเอล 아직 일어나지 않은 그 일, เหตุการณ์เหล่านั้นที่ยังไม่เกิดขึ้น 그것을 우리가 어떤 근거로 믿을 수 있습니까? แล้วเราจะเชื่อในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ 그거를 이미 과거가 되어버린 이 사실을 가지고 우리가 믿는 เรา 거예요. เชื่อโดยสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตที่จะเกิดขึ้นในอนาคต 세상은 아브라함에 일어난 이 일이 과거로 얘기하지만 우리한테는 지금도 일어나는 일이고 앞으로 일어날 일이라는 거예요. โลกใบนี้บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับอับราฮัมนั้นเป็นเพียงแค่อดีตแต่สำหรับเราแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับอับราฮัมนั้นเป็นทั้งอดีตและสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ และจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต 더 나아가서 이 일은요. 계시록 16장 16절에 나오는 아마겟돈 전쟁,
แล้วสิ่งนี้มากไปกว่านั้นพูดถึงในพระธรรมวิวรณ์บทที่16ข้อ16ครับที่บ่งบอกถึงสงครามอาร์มาเกดดอน 물론 그것은 이 땅의 최후의 전쟁이 될 겁니다. นั่นจะเป็นสงครามสุดท้ายในโลกครับ 성경에 예언한 그 마지막 전쟁, สงครามสุดท้ายที่ถูกพยากรณ์ไว้ในพระคัมภีร์ 그 근거가 되는 말씀이 이 말씀이 되는 และ 거예요. พระวจนะที่เป็นหลักฐานในเรื่องนั้นก็คือข้อพระวจนะที่เราอ่านไปในวันนี้ครับ 우리가 뭔가를 믿기 위해서는 그 근거가 되는 믿음이 증거가 เพื่อที่เรา 중요하잖아요. จะเชื่ออะไรบางอย่างต้องมีหลักฐานในสิ่งนั้นถูกไหมครับ 결국은 이 아브라함의 이야기는 미래에 일어날 이스라엘의 얘기라는 거예요. ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับอับราฮัมนั้นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับอิสราเอลในอนาคตเช่นกัน 근데 아브라함은 또 한 가지 중요한 것이 있어요. แล้วมีอีกสิ่งหนึ่งที่อับราฮัมสำคัญครับ 하나님의 은혜로 주신 그 믿음으로 말미암아 세상을 정복한 후가 더 중요한 겁니다. และสิ่งที่สำคัญมากยิ่งกว่าการทำสงครามคือชีวิตของเขาหลังจากจบสงครามแล้วครับ 여러분, ทุกท่านครับ 성을 공격해서 그 성을 정복하는 것보다 더 중요한 게 있다면 뭔지 아십니까? ถ้ามีสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการพิชิตเมืองคิดว่าอะไรครับ 정복한 그 성을 지키는 คือ 거예요. การรักษาเมืองที่พิชิตไว้ครับ 그 아브라함의 삶이 그 세상을 정복한 이후에 뭘로 나타났느냐? และชีวิตการดำเนินชีวิตของอับราฮัมนั้นปรากฏออกมาเป็นอะไร หลังจากการพิชิตแล้ว 그 정복하고 돌아오는 길에 ระหว่างทางที่เขาพิชิตและกลับมา 11조에 관한 말씀이 14장에 ใน 나옵니다. บทที่ 14 พูดถึงการถวาย10รถครับ 근데 그 11조의 의미는 뭐냐? และความหมายของการถวาย10รถนั้นคืออะไร 여러분, 물질을 극복하는 คือ 방법이에요. วิธีการที่จะเอาชนะทรัพย์สินหรือวัตถุครับ 지금까지도 그래왔지만 특히나 앞으로 더욱더 마지막 때까지의 진짜 우상 중의 우상은 돈입니다. จนถึงตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่และในอนาคตก็จะเป็นใหญ่ขึ้น ลูกเคารพที่จะใหญ่ขึ้นนั้นคืออะไรคือเงินครับ 저와 여러분들이 세상을 이기는 방법, วิธีการที่เราจะเอาชนะโลก 마지막까지 쓰임 받고 마지막까지 남을 수 있는 방법이 뭐냐? วิธีการที่เราจะหลงเหลือไว้จนถึงที่สุด และพระเจ้าจะทรงใช้เราจนถึงที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ 물질과 싸워 이길 수 있는 힘이 있어야 되는 คือการที่เรา 거예요. มีกำลังที่จะเอาชนะทรัพย์สินได้ครับ 그 방법이 최소한의 방법인 11조입니다. และวิธีการที่เป็นพื้นฐานที่สุดคือถวาย10รถครับ 최소한 내가 하나님이 그 물질보다 크게 보여야 여러분들은 물질을 이길 수 있는 거예요. เพราะอย่างน้อยเราต้องมองเห็นครับว่าพระเจ้าใหญ่กว่าทรัพย์สินเหล่านี้ เราถึงจะเอาชนะทรัพย์สินได้นะครับ 여러분 돈의 능력에 대해서 믿으셔야 ทุก 돼요. ท่านขอให้เราเชื่อในฤทธานุภาพของเงินครับ 세상은 โลกนี้นะครับ 있는 자나 없는 자나 할 것 없이 전부 보이지 않게 돈의 노예가 되어 있는 ไม่ 상태입니다. ว่าจะมีหรือไม่มีมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้เป็นทาสเงินหมดครับ 그 노예에서 해방되는 방법은 แล้ววิธีการที่เราจะออกมาจากการเป็นทาสของเงินนั้น 하나님을 믿는 거요. คือการเชื่อพระเจ้า 그 믿음이 행동으로 나타나는 และ 거예요. ความเชื่อนั้นปรากฏออกมาเป็นการกระทำ 믿는데 행동으로 나타나지 않는다? เชื่อแต่ไม่ทำ 그거는 안 믿는 거와 같은 มัน 겁니다. เท่ากับไม่เชื่อครับ 여러분 믿음은 따라가는 ทุก 거예요. ท่านครับความเชื่อคือการเดินตาม 믿음은 그리스도를 따라가는 거고 믿음은 하나님을 따라가는 거예요. ความเชื่อคือการที่เราตามพระคริสต์และตามพระเจ้า 믿는다고 하면서 안 따라가는 거는 ปากบอกว่าเชื่อแต่ไม่ตาม 아직 믿음이 생기지 않은 หมาย 겁니다. เขามว่ายังไม่เกิดความเชื่อครับ 순간 믿음을 놓친 겁니다. หรือสูญเสียความเชื่อชั่วขณะหนึ่ง 제가 우리 경록이한테 ยกตัวอย่างว่าอาจารย์พูดกับผม 나를 따라와라 했을 때 ว่าตามอาจารย์มา 따라오는 건 저를 믿고 따라오는 แล้ 거예요. วผมเดินตามอาจารย์ไป หมายเขามว่าผมเชื่ออาจารย์ 믿지 않으면 안 따라오는 ถ้า 겁니다. ไม่เชื่อก็ไม่ตามครับ 중요한 건 แต่สิ่งที่สำคัญคืออะไรทราบไหมครับ 따라오는데 마지못해서 따라온다. ตามมาแต่ตามด้วยความไม่ต็มใจ 그건 안 따라오면 못할 수 있어요. จริง ๆ มันอาจจะแย่กว่าไม่ตามนะครับ 그래서 여러분 믿음이 세상을 이기는 거지 เพราะฉะนั้นความเชื่อครับที่เอาชนะโลก 그것이 행동으로 이어졌을 때 이기는 것이지 จะมีชัยชนะก็ต่อเมื่อความเชื่อปรากฏออกมาเป็นการกระทำ 우리의 능력으로 우리의 배경으로 우리의 환경으로 이기는 것이 เรา 아니에요. ไม่ได้เอาชนะโลกใบนี้ด้วยภูมิหลังด้วยสภาพแวดล้อมหรือด้วยสิ่งที่เราถือครองนะครับ 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 우리가 하나님 앞에 물질을 드리는 것은 희생 제사를 드리는 การ 겁니다. ที่เราถวายทรัพย์ต่อพระเจ้า คือการที่เราถวายเครื่องบูชาครับ 희생 제사를 드린다는 게 뭐죠? การที่เราถวายเครื่องบูชาหมายความว่าอะไรครับ 앞으로 있을 십자가의 사건이에요. เป็นเหตุการณ์ของไม้กางเขนที่จะเกิดขึ้นในอนาคต 여러분 우리가 알고 있는 십자가의 사건은 ทุก 뭡니까? ท่านครับเหตุการณ์ไม้กางเขนที่เรารู้จักเนี่ยเป็นยังไงครับ 로마의 군인이
ทหารของโรม 로마에 힘 있는 자들이 ผู้ที่มีอำนาจของโรม 예수님을 십자가에서 죽인 거예요. ฆ่าพระเยซูบนไม้กางเขน 다시 말하면 ถ้าพูดใหม่นะครับ 힘 있는 자들이 เราผู้ที่มีอำนาจ 예수님을 심판한 거예요. พิพากษาพระเยซู 감히 피조물인 주제에 하나님이신 예수님을 심판한 거예요. เป็นแค่สิ่งทรงสร้างแต่บังอาจพิพากษาผู้สร้าง 그래서 십자가에서 죽으신 거예요. และพระองค์ตึงบนไม้กางเขนครับ 근데 그 죽으심이 แต่โดยผ่านการสิ้นพระชนของพระองค์นั้น 부활로 연결되어져서 เชื่อมไปสู่การฟื้นคืนพระชน 그 예수님이 세상을 심판하신 거예요. และพระเยซูทรงพิพากษาโลกใบนี้ครับ 그 세상에 로마는 반드시 들어가죠. และโลกนี้ก็มีโรมอยู่ด้วย 힘없는 것처럼 로마에 의해서 심판받은 것 같이 보였지만 อาจจะดูเหมือนพระองค์ทรงถูกพิพากษาจากโรมโดยความไร้กำลังของพระองค์ 진짜는 그 십자가에서 죽으심으로 세상을 심판하신 แต่ 거라는 거예요. ความเป็นจริงคือโดยผ่านการที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั้น พระองค์พิพากษาโลกครับ 그 사실에 전혀 관계없는 사람들이 불신자요. และเราผู้คนที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์นี้เลยคือผู้ไม่เชื่อ 그 사실을 마음으로 입으로 아멘하는 자가 신자인 거예요. และผู้ที่อาเมนความจริงนี้ด้วยใจและด้วยปากนั่นแหละครับคือผู้เชื่อ 신자와 불신자의 차이가 뭡니까? ความแตกต่างระหว่างผู้เชื่อกับผู้ไม่เชื่อคืออะไรครับทุกคน 그 십자가 사건을 믿지 않는 것과 믿는 คือ 자예요. ผู้ที่เชื่อในเหตุการณ์ของไม้กางเขนและผู้ที่ไม่เชื่อในเหตุการณ์ของไม้กางเขนครับ 그래서 결국 이 결론은 뭐냐? เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดแล้วบทสรุปของเราคืออะไรครับ 롯이 살면서 폭풍을 만났어요. โลดใช้ชีวิตเจอกับพายุครับ 그 롯 때문에 아브라함도 겪지 않아야 될 폭풍을 만난 거예요. และพอโลดอับราฮัมก็ต้องเผชิญกับพายุเช่นกัน 여러분 폭풍은요 ทุกท่านครับพายุนะครับ 사람을 살리는 겁니다. มันกอบกู้มนุษย์นะครับ 우리는 폭풍을 알고 있어요. เรารู้จักพายุดี 폭풍이 일어나면 เมื่อพายุเกิดขึ้น 그것 때문에 많은 사람들이 어려움을 겪어요. เพราะพายุนั้นผู้คนมากมายอยู่ในความทุกข์ยากลำบากครับ 그런 걸 보면 우리는 안타깝지요. แล้วเราก็จะรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิด 왜 ขึ้น 이런 일이 일어나서 저렇게 힘든 걸 ว่า 겪게 ทำไม 할까? ถึงเกิดเหตุการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้ทำให้ผู้คนลำบาก 근데요, แต่ว่านะครับ 그 어려움을 겪는 분들한테는 죄송한 얘기지만 เป็นเรื่องที่ต้องเสียใจกับเราผู้คนที่เผชิญกับความยากลำบากนั้น 그 폭풍으로 인해서 แต่เพราะพายุลูกนั้นแหละครับ 몇몇 분들은 굉장히 힘들 수 있어요. ทำให้ผู้คนบางท่านเนี่ยอยู่ในความทุกข์ยาก 근데 사실은 그 폭풍으로 인해서 그 나라가 사는 겁니다. แต่ความเป็นจริงคือเพราะพายุลูกนั้นแหละครับทำให้ประเทศนั้นมีชีวิตรอด 각 나라에 일어나는 그 폭풍이 없으면 ถ้าไม่มีพายุเลยนะครับในแต่ละประเทศ 하늘에서 내리는 일반적인 비로는 그 나라를 감당할 수 없기 때문에 폭풍을 허락하신 거예요. ถ้าเอาแค่ฝนที่จะตกลงมาจากฟ้าโดยปราศจากพายุประเทศนั้นอยู่ไม่ได้หรอกครับ 요나에게도 폭풍이 일어났었죠. กับโยนาห์พระเจ้าก็อนุญาตให้เกิดพายุ 그 폭풍 때문에 และเพราะพายุลูกนั้น 요나는 자기 인생을 깨달았어요. โยนาห์ได้ตระหนักในชีวิตตัวเอง 바울 때에도 폭풍이 일어났죠. ในตอนเปาโลก็เกิดพายุถูกไหมครับ 그 폭풍으로 인해서 และโดยผ่านพายุลูกนั้น 바울은 많은 사람들을 살리는 그 증거를 얻었어요. เปาโลได้หลักฐานพยานที่กอบกู้ผู้คนมากมายครับ 예수님은 그 폭풍을 잠재운 และพระ 분입니다. เยซูเป็นผู้ที่หยุดพายุนั้นครับ 우리가 예수님 안에 있으면 우리 인생에 찾아오는 그 폭풍을 잠재울 수 있다는 นั่นหมาย 거예요. ความเมื่อเราการดำเนินชีวิตของเราอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์พายุเหล่านั้นที่เข้ามาจะยุติลง 결국은 없어지는 거예요. 잠재울 수 있는 그 폭풍을 왜 우리 인간에게 하나님이 허락하셨느냐? ถ้าเป็นแบบนั้นมันคือพายุที่สามารถหยุดได้ และมันคือพายุที่จะไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่ทำไมพระเจ้ายังอนุญาตให้เกิดพายุในชีวิตของเรา 그 잠시의 폭풍 때문에 เพราะพายุชั่วขณะหนึ่งนั้น 우리 인생 전체가 힘을 얻고 ทำให้ตลอดทั้งชีวิตของเรามีกำลัง 그 힘으로 세상을 정복할 수 있기 때문에 그런 และ 거예요. โดยกำลังนั้นเราสามารถพิชิตโลกได้ พระเจ้าจึงอนุญาตให้กับเราครับ 그래서 우리의 믿음은 เพราะฉะนั้นความเชื่อของเรา 그저 고백으로 끝나는 것이 อย่า 아니라 ให้มันจบลงที่คำสารภาพครับ 우리의 삶의 실천으로 이어져야 ขอให้ 됩니다. มันเข้าไปสู่การปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของเรา 우리의 믿음은 간단한 ความ 믿음이에요. เชื่อของเราคือความเชื่อที่เรียบง่ายครับ 창조주를 창조주로 믿는 คือการ 거예요. ที่เราเชื่อพระผู้สร้างเป็นพระผู้สร้าง 그 하나님을 떠났던 우리의 피조물을 그 피조물로 다시 만들어준 그 구원을 믿는 และ 거예요. เชื่อถึงความรอดที่พระองค์ทรงให้เราที่เป็นสิ่งทรงสร้างได้เป็นสิ่งทรงสร้างจริง 처음부터 끝까지 하나님은 우리에게 창조주가 되시고 구원주가 되시는 ๆ ตั้ง 거예요. แต่แรกจนจบพระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้างของเรา และทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา
과거로부터 시작해서 เริ่มจากอดีต 미래까지 이어지고 영원까지 이어지는 เชื่อ 사실이에요. มไปสู่อนาคตและเป็นความจริงที่เชื่อมไปสู่นิรันดร์การด้วยครับ 여러분 이 땅에 가장 불행한 존재가 ทุก 누굽니까? ท่านครับตัวตนที่น่าสงสารที่สุดในโลกใบนี้คืออะไรครับ 어둠 속에 갇힌 자예요. คือผู้ที่จมอยู่ในความมืดครับ 여러분 어둠 속에 갇혀본 적 เรา 있습니까? เคยถูกขังไว้ในความมืดไหมครับ 어둠 속에 갇히는 게 가장 불행하다는 걸 느낄 수 있는 เมื่อ 시간이에요. เราถูกขังอยู่ในความมืดนะครับ เราจะรู้สึกถึงความน่าสงสารที่สุด 여러분 많은 죄들이 어두운 데서 일어나요. ทุกท่านครับบาปมากมายถูกกระทำในที่มืด 근데요 어둠 속에서 일어나는 죄는 자그만 แต่ 죄입니다. เอาเข้าจริงๆ บาปที่เกิดขึ้นในที่มืดคือบาปเล็กน้อยครับ 진짜 큰 죄는요 บาปที่ใหญ่จริงๆนะครับ 눈에 보이는 밝은 데서 จะ 일어나요. เกิดขึ้นในที่ที่สว่างเนี่ยแหละครับ 여러분 ที่ตามองเห็น 진짜 어둠이 뭔지 ทุก 압니까? ท่านรู้ไหมครับว่าความมืดจริงๆคืออะไร 영적 คือ 어두움이에요. มืดฝ่ายวิญญาณครับ 그 내용이 뭐냐? เนื้อหานั้นคืออะไร 인간이 어디서 와서 คือการที่มนุษย์มาจากไหน 어디로 가는지를 모르는 และไปที่ไหนไม่รู้สิ่งนี้ 그거보다 더 큰 어두움이 있습니까? มีความมืดอะไรที่ใหญ่ไปกว่าการที่ไม่รู้ว่าตัวเองมาจากไหนและไปที่ไหนบ้างครับ 도대체 내가 내 인생을 산다고 하면서 เขาบอกว่าเขาใช้ชีวิตของตัวเอง 그 인생의 시작이 어디인지 แต่ไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นของชีวิตคืออะไร 그 인생의 끝과 영혼은 어딘지 และไม่รู้ว่าจุดจบและนิรันดร์การของมนุษย์นั้นคืออะไร 그 사실을 모르는 어둠이 진짜 어두움인 ความ 거예요. มืดนั่นแหละครับคือมืดจริง 그 사람이 진짜 불행한 ๆ 거예요. นั่นแหละครับคือคนที่น่าสงสารจริง 그것을 이해하는 게 뭐냐? 그게 ๆ และการ 믿음입니다. ที่เราเข้าใจสิ่งนี้นั่นแหละครับความ 저와 여러분들이 어떻게 그 어둠 속에서 เรา 빠져나왔습니까? หลุดพ้นออกมาจากความมืดแบบนั้นได้ยังไงครับ 하나님으로부터 왔다가 มาจากพระเจ้า 하나님에 의해 살다가 ใช้ชีวิตโดยพระเจ้า 하나님께로 돌아가는 그 비밀. และความล้ำลึกที่กลับไปสู่พระเจ้า 그 비밀은 오직 하나님의 비밀인 ความ 그리스도입니다. ล้ำลึกนี้มีเพียงแค่องค์ในองค์พระเยซูคริสต์เท่านั้นครับ 아브라함은 육신 전쟁을 한 것이 อับรา 아니에요. ฮัมไม่ได้ทำสงครามเนื้อหนังนะครับ 영적 전쟁을 한 เขาทำสง 겁니다. ครามฝ่ายวิญญาณ 그 영적 전쟁의 방법이 믿음이요 행동인 겁니다. และวิธีการนั้นคือความเชื่อและการกระทำครับ 그 아브라함은 하나님의 말씀을 따라간 거예요. และอับราฮัมตามพระวจนะคำของพระเจ้า 그래서 그 아브라함처럼 살라고 하나님은 오늘도 우리에게 말씀을 주시는 และ 겁니다. เพื่อที่ให้เราจะดำเนินชีวิตแบบอับราฮัมพระเจ้าจึงมอบพระวจนะให้กับเราในวันนี้ 아브라함이 그 말씀을 따라가다 말씀 성취의 주인공이 된 เหมื 것처럼 อนกับที่อับราฮัมตามพระวจนะและได้ยืนเป็นพยานหลักฐานของการที่พระวจนะคำของพระเจ้าสำเร็จ 그래서 우리는 그 아브라함을 믿음의 조상이라고 เรา 부르잖아요. จึงบอกว่าอับราฮัมเป็นบรรพบุรุษแห่งความเชื่อถูกไหมครับ 그 아브라함이 믿었던 하나님, และพระเจ้าที่อับราฮัมได้เชื่อ 그 하나님을 우리가 믿을 때 และเราเชื่อในพระเจ้าผู้นั้น 하나님이 그 아브라함을 믿음의 조상으로 인정해 줬어요. เหมือนกับพระเจ้าทรงยอมรับอับราฮัมให้เป็นบิดาแห่งความเชื่อ 그 믿음 있는 사람에게는 아브라함은 우리의 믿음의 조상이에요. และผู้ที่มีความเชื่อในเรื่องนี้เช่นกันอับราฮัมจะเป็นบรรพบุรุษแห่งความเชื่อของเขา 육신의 조상, 민족의 조상이 아닌 믿음의 조상이 되는 ไม่ใช่ 겁니다. บรรพบุรุษแห่งเนื้อหนังหรือสายตระกูล แต่เป็นบรรพบุรุษแห่งความเชื่อครับ 하나님은 하나님의 일을 믿음의 조상인 아브라함에게 맡기셨어요. พระเจ้ามอบฝากการงานของพระเจ้าไว้กับบรรพบุรุษแห่งความเชื่ออย่างอับ 그 ราฮัม 얘기는 지금도 하나님은 하나님의 일을 그 믿음의 조상 후예인 믿는 자들에게 맡기신다는 นั่นหมาย 거예요. ความว่าการงานของพระเจ้าในยุคสมัยนี้ พระเจ้าก็จะมอบให้กับลูกหลานแห่งความเชื่อเช่นกัน 이 사실을 언약으로 붙잡고 한 주간 승리하는 저와 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขออวย 축복합니다. พรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เรานั้นจะยึดจับความจริงนี้ และจะเป็นพยานหลักฐานในตลอดทั้ง1 สัปดาห์นี้ 하나님 ขอบพระ 감사합니다. คุณพระเจ้า 아브라함의 영적 전쟁에 대한 말씀을 깨닫게 하시니 ขอบคุณ 감사합니다. พระองค์ที่ให้เรานั้นได้ตระหนักถึงสงครามฝ่ายวิญญาณของอับราฮัม 믿음으로 사는 삶이 되게 하여 ขอให้ชีวิต 주옵소서. ของเรานั้นจะเป็นชีวิตที่ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ 그 믿음이 행동으로 증거되게 하여 ขอ 주옵소서. ให้ความเชื่อนั้นจะปรากฏออกมาเป็นการกระทำและขอให้สิ่งนี้จะเป็นหลักฐานในชีวิตของเรา 예수 그리스도 이름으로 อธิษฐาน 기도드립니다. ในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.